ว่า กว่าจะพลาดนะมาตรงนี้ครับอาหารธรรมชาตินะครับนี่อันนี้ เราจะฉีดธรรมชาติอยู่เดียวเทปก็ได้กินเนี่ยก็ได้เนี่ย